สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีสร้างจานสีจากภาพถ่ายกันดีกว่านะครับผมคงจะมีใช่ไหมครับที่เราอยากจะได้จานสีที่จากภาพที่เราชอบนะครับเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับเริ่มแรกนะครับไปที่ไฟล์นะครับไปที่ Plate นะครับเพื่อเราจะเอารูปที่เราอยากจะได้เนี่ยมาวางไว้ในอาร์ตบอร์ดในโปรแกรม Illustrator นะครับผม วิธีการสร้างจานสีนี้ทำในโปรแกรม Illust นะครับแล้วคราวนี้ก็เลือกรูปที่เราอยากจะได้นะครับผมเอารูปแรกนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นรูปของวัดพระธาตุสีจอมทองนะครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับกดคลิกวางไว้ที่ในหน้า Artboard ในโปรแกรม Illustrator ได้เลยนะครับจากนั้นก็ทำการ embed มันนะครับ สำหรับรูปเนี่ยเราก็สามารถ Copy จากอินเทอร์เน็ตมาก็ได้นะครับผมก็เพราะเราไม่ได้ใช้รูปนะครับเราแค่ใช้สีของรูปเท่านั้นเองหลังจาก Embed เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปที่ Object นะครับเลือกเป็น Create Object Mosaic นี้นะครับผมคราวนี้ก็ดูว่าเราอยากจะได้ปริมาณสีประมาณเท่าไหร่นะครับเลือกสัก7นะครับแล้ว Y เนี่ยเราใช้กดที่ use ratio นี้นะครับทางโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะปรับให้ตัวโมเสกของเราเนี่ยมีขนาดที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสมส่วนเขาก็จะคำนวณได้เลยอย่าง7เนี่ยก็เขาคำนวณไปแล้วมาเป็น9ถ้าเกิดอยากเป็น8เนี่ยก็จะเป็น11นะครับแต่เราเลือก7จากนั้นก็กดปุ่มโอเคได้เลยครับแล้วทางโปรแกรมก็จะทำการ create โมเสกนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับส่วนภาพต้นฉบับนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมตอนนี้เราก็จะได้สีของภาพของเรามาแล้วนะครับจากนั้นเราก็คลิกตัวโมเสกที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยครับไปที่ถาด Palette Swatch นะครับผมแล้วก็เลือกที่ New Color Group เนี่ยแหละครับแล้วก็กดปุ่มโอเคได้เลยครับ Color Group ใหม่เนี่ยก็จะเป็นจานสีจากภาพที่เราชื่นชอบนะครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับอะไรเล็กๆน้อยๆของโปรแกรม Illustrator เนี่ยผมจะทำวิดีโอมาให้ดูอีกนะครับสำหรับวิดีโอวิธีการทำจานใสนี้หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ